สวัสดีครับ刺身フィッシュ、寿司フィッシュ ค่ะ This is 島味、金目鯛、のどぐろ、中トロ、大トロ。 ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ This is ウニ、車エビ。This is 紫ウニ。This is バフンウニ、車エビ。อ๋อ This is 豊洲フィッシュマーケット No.1。 number one ว้าวอืมค่ะ サダイもずくが枕でマジャ徳島徳島徳島あ中桃リコトマトーあ
มาจากโอ้ยนะโอ้ยนะโอ้ยนะอันนี้เอจิ้งเนื้ออาทิตย์ เอจิ้งเนื้ออาทิตย์อ๋อเออ เจ็บปะ on top อันนี้หัวใจเท้าแล้วก็เบเนกิ เมนอย่างงี้อ่า อ๋อใส่เกลือ ใช่ อ่า ถ้าปะอังคิโมะอังคิโมะนี่ข้างหลังมีเทมโมโตะนานาจุเกะเอโกโฮะเอโกโฮะ นี่อาบัต
はヒマラヤにアマダイとアマダイとベリーホットアマダイทำยังไงให้มันเป็นอย่างนี้ อันนี้ไข่เถิง毛ガニホタテあんかけ茶碗蒸し毛ガニホタテあんかけ茶碗蒸しปลาไหลอุนากินี่มาจากไอจินี่มาจากไอจิ
シャーベット。伊豆シャーベット。寿司フィッシュ、のどぐろ、金目鯛、中トロ、大トロ、ウニソンヤン、車エビのメニュー。金目鯛、まじゃく千葉。ハモミ、ネギ、生姜。金目鯛か、まじゃく千葉。ข้าว寿司わさびพอดีไหมครับ ของผมขอข้าวเยอะขึ้นนิดนึง ข้าวเยอะก็โอเค ข้าวเล็กอร่อย ไม่สั่งใจ ข้าว 中トロ、อันนี้มาจาก長崎。中トロ、まず長崎。ツナ、中トロ、まず長崎。ニコマル、ニコマル、まず岡山。อันนี้น้ำส้มก็น้ำส้มแดง2อย่างน้ำส้มข้าว1อย่างทั้งหมด3อย่างผสมใช่น้ำส้มแดง愛知岐阜แล้วก็น้ำส้มข้าวเข้าไป
มาจากอากิตะのどぐろมาจากอากิตะごめんなさいอันนี้ก็มาจากนางาซากิまあนี่โอโทโร่มาจากนางาซากินี่โอโทโร่มาจากนางาซากิอันนี้ฮาราคาอันนี้แทนอิสโอโทโร่มีที่นี่วันนี้กินที่นี่ อันนี้車へอันนี้เขียนว่ามาจาก鹿児島อันนี้車エビ車エビมาจาก鹿児島車エビมาจาก鹿児島
ใช้เตาต่อแคเวียร์แคเวียร์ฝรั่งเศสウニอันนี้紫ウニ函館อันนี้バフンウニมาจาก根室อันนี้แคビアอันนี้紫ウニバフンウニ函館根室シャークフィンมาจาก宮城มาจาก宮城シャークフィンนี่เทมปุระ เราจะเป็นทอดก่อน ใช่ชอบ
醤油ラーメンอันนี้โคตรไอศครีมอันนี้ไซมัสกัดมาจากโ岡山อ่าค่ะ อันนี้ของหวาน อืม อันนี้ウニ抹茶マカロン ค่ะ อันนี้ブラックセサミプディングอันนี้卵焼きอันนี้ゆずハニーフィナンシェจริงหนึ่ง สอง สอง สามสี่ห้า โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเชฟโชตาอร่อยมากค่ะ 時間ないか ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ See you again บ๊ายบายค่ะ